spiritual หรือว่า spirit อันเนี้ยมันคืออะไรใน spiritual เนี่ย we are spirit จริงๆพวกเราทุกคนที่เดินอยู่ตรงเนี้ยค่ะก็คือเป็นจิตวิญญาณหมดถูกครอบด้วยร่างกายนี้เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวที่อยู่ในจักรวาลนี้ถูกไหมคนที่มาสาย spiritual จะรู้เลยว่าเรามาจากซอสเดียวกันก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบเนี้ยโซลทุกโซลเนี่ยเขาเลือกมาแล้วอันนี้จริงไหมใช่โลกเป็นโรงเรียนอันหนึ่งที่แย่งกันมาเกิดโลกใบเนี้ยมันไม่ใช่ของจริงหรอทำไมคนที่มาสายจิตวิญญาณเขาถึงบอกว่าโลกเนี้ยเป็นโลกมายาเพราะว่าสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าเราอะเราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยถ้าเธอเล่นกับ energy เป็นมนุษย์เราอะมาจากไหนที่เราถูกสอนมาคือเราพัฒนามาจากลิงเอาแล้วเราไม่ได้มาจากลิงหรอถ้าสปีชีส์ใดก็ตามแต่ที่มีการพัฒนามาแล้วอะจะต้องสูญพันธุ์ไปหมายความว่าถ้าเรามาจากลิงอะลิงจะต้องสูญพันธุ์เช่นกันที่เราบอกว่าเราเนี่ยซีวิไลซ์ที่สุดแล้วในโลกใบนี้ตอนนี้ที่เรามี AI อะคุณมั่นใจเหรอว่ามันจะไม่มีโลกใบอื่นเลยหรือดาวดวงอื่นเลยที่เขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและล้ำหน้ากว่านี้คุณกำลังอยู่กับ Bobby Percy Podcast นะคะ Podcast ที่จะมาพูดถึงเรื่องของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะถึงที่มานะคะหรือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานเลยดีกว่าวันนี้อยากจะคุยกันแบบว่าวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ spiritual เหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังอย่างนี้ดีไหมแล้วเราเคยพูดไปตั้งแต่ EP แรกที่เราตั้งใจจะมี spiritual 101หรือ101ปูพื้นฐานคล้ายๆเหมือนตอนเราเรียนมหาลัยไงที่มีการพื้นแบบคอร์สพื้นฐานกันก่อนว่า101คืออะไรใช่วันนี้เชื่อว่าจะเป็น EP ที่ใครหลายคนน่ะรอที่จะฟังเพราะว่าโอเคแหละมันมีคนหลายประเภทหลายแบบบางคนเข้าใจอยู่แล้วว่า spiritual คืออะไรเรื่องราวกดแรงดึงดูด manifest อะไรใดๆก็ตามแต่มันก็จะยังมีอีกหลายคนที่รู้สึกว่าพวกเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่spiritual คืออะไรหรอจักรวาลอะไรคือไม่เข้าใจแล้วถ้าเป็นต่างชาติเขาจะเรียกว่าเรื่องแบบนี้คือเรื่องวูวูเหมือนเรื่องไสยศาสตร์เรื่องพูดคนกลุ่มเนี้ยที่พูดเรื่องอะไรแบบเนี้ยเป็นคนที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่คนไทยเองบางทีก็จะมีแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับเรื่องมูคนไทยนะสายมูหรือเปล่าเป็นพวกสายมูหรือเปล่า spiritual เป็นเรื่องอะไรแบบนั้นหรือเปล่าวันนี้เราอยากจะมาปูพื้นฐานกันใน EP นี้เลยว่า spiritual 101เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยที่มาที่ไปหรือว่าพื้นฐานของคำว่า spiritual คืออะไรเอาแบบนี้ก่อนเลยอยากจะเริ่มจากคำว่า spiritual หรือว่า spirit อันเนี้ยมันคืออะไรอยากให้แกอธิบายนิดนึงมันคือจิตวิญญาณอะพวกเราจะเคยได้ยินแต่ body and mind เวลาเราไปเรียนคอร์สหรือมีอะไรที่เขาพูดถึงการพัฒนาตนเองใช่ไหมเราต้องพัฒนาจิตใจของเราข้างใน spiritual เนี่ย we are spirit ก็คือพวกเราจริงๆพวกเราทุกคนที่เดินอยู่ตรงเนี้ยค่ะก็คือเป็นจิตวิญญาณหมดถูกครอบด้วยร่างกายนี้ฟังแบบนี้ก็งั้นฉันเป็นอะไรนะผีน้อยน่ารักหรือเปล่าเนี่ยแกดูมีความเป็นแบบป้าฉันก็เป็นวิญญาณที่เดินอยู่เหรอแต่จริงๆมันคือเป็นแบบนั้นจริงๆพวกเราเนี่ยเป็นโซลหรือ spirit being ที่ลงมาเกิดบนโลกใบนี้แล้วใช้ร่างกายนี้เข้าใจไหมบางคนจะคิดว่าจิตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเพราะว่าร่างกายเราจะมีอะไรบ้างหัวใจตับไตไส้พุงอวัยวะต่างๆแต่ spiritual ของเราที่เราพูดถึงคือเราตั้งหากที่เป็นจิตและเป็นแกนหลักของชีวิตนี้ร่างกายของเราอันเนี้ยไม่ได้เป็นอะไรที่ถาวรแล้วจิตของเราที่เราพูดถึงเนี่ยอยู่มากี่พันปีแล้วก็ไม่รู้เราไปเกิดที่โลกอื่นกี่ครั้งมาแล้วก็ไม่รู้มาโลกนี้กี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้แล้วถ้าแกถามฉันว่าแล้วทำไมต้องลงมาอยู่ในร่างนี้ก็เป็นเพราะว่าโลกของเรามีอะไรอยู่คะเป็นโรคที่มีแรงโน้มถ่วงมี gravity อยู่ดังนั้นการที่ลงมาโลกใบนี้ของเราหรือ Earth ของเราเนี่ยยูจะต้องมีร่างกายที่ยึดติดเกาะกับพื้นใบนี้ทำให้เราไม่ได้ลอยออกไปนอกอากาศแต่ถ้าเราไปอยู่ดาวดวงอื่น
ร่างกายเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้นั่นหมายความว่ากำลังจะพูดว่าเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวที่อยู่ในจักรวาลนี้ถูกไหมคนที่มาสาย spiritual จะรู้เลยว่าเรามาจากซอสเดียวกันพอพูดว่าซอสเดียวกันคนก็จะถามว่าแล้วซอสเนี่ยคืออะไรใช่ซอสคืออะไรเหมารวมๆเลยจักรวาลบางคนเรียกว่า God บางคนเรียกว่า higher self บางคนเรียกว่า quantum field หรือบางคนอาจจะเรียกว่า own souls อะไรก็ตามแต่คือเรามาจากซอสคือเรามาจากด้านบนด้วยกันแล้วเราลงมาเกิดบนโลกใบนี้นี่ฟังเราก็เหมือนเล่านิทานอีกละฟังแล้วก็เหมือนว่าเหมือนเป็นนิทานหลอกเด็กที่เราเล่าให้ฟังว่าลูกคะเรามาเกิดบนโลกใบนี้กันแบบนี้นะคะแต่จริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่ spiritual ของเราเชื่อในแบบนั้นจริงๆก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบเนี้ยโซลทุกโซลเนี่ยเขาเลือกมาแล้วว่าเราจะมาเกิดเป็นลูกใครอยู่ในบทบาทไหนอยู่ในสังคมแบบไหนอันนี้จริงไหมใช่เป็นเรื่องที่ถ้าเราพูดได้เต็มปากเต็มคำก็คือจริงแต่มันอาจจะมีการขัดกับความเชื่อในบางของคำสอนหรือศาสนาอยู่อันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยเพราะว่าใน spiritual ของเราเราเชื่อว่าเราเป็นคนเลือกพ่อแม่ของเราเองเราเลือกครอบครัวของเราเองเราเลือกแม้กระทั่งประเทศวิถีชีวิตที่เราจะเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วเราเนี่ยจะพูดว่าไงแล้วคนถามว่าแล้วถ้าเราต้องลงมาเกิดให้มันลำบากแบบเนี้ยฉันจะลงมาทำไมฉันอยู่ข้างบนสบายๆไม่ดีกว่าหรอแล้วทำไมฉันถึงไม่เลือกลงมาเกิดในครอบครัวที่มันสบายหรือทำไมฉันถึงไม่เลือกลงมาเกิดในชีวิตที่มันประสบความสำเร็จทำไมฉันจะต้องลงมาลำบากแต่เธอรู้เปล่าว่าตอนที่เราอยู่ที่ข้างบนนั้นน่ะโลกเป็นโรงเรียนอันหนึ่งที่แย่งกันมาเกิดเพราะว่าเรามี density คือเรามีความหนาแน่นเรามีkarmic pattern คือมีหมายถึงว่าโลกเนี่ยเกิดมานานแล้วมีอารมณ์ emotion มากมายแล้วมันไม่ได้มีแต่ emotion ที่เป็นบวกอย่างเดียวมีลบด้วยทุกคนอยากจะลงมาเกิดเพื่อเล่นเกมอันเนี้ยให้ชนะเหมือนเวลาเธอเลือกตัวละครเหมือนเวลาที่เธอจะเลือกอวตารหรือตัวละครที่ลงมาเกิดเธอรู้สึกว่าเอาวะฉันจะเลือกตัวที่โหดที่สุดลำบากที่สุดเพราะเวลาที่เธอเล่นเกมชนะเธอจะรู้สึกพราวที่สุดไหมอาจจะเปรียบได้ว่าโอเคนอกจากการลงมาเล่นเกมแล้วเราเปรียบได้ไหมว่ามันคือเหมือนกับเป็นโรงเรียนที่เราต้องลงมาเรียนแล้วก็สอบให้ผ่านใช่แล้วมันไม่ได้ง่ายเพราะว่า density ที่เรามีอยู่เนี่ยที่เขาเรียกว่าโลก3มิติหรือโลกมายาเนี่ยเพราะเราจะเชื่อทุกอย่างที่เรามองเห็นด้วยตาเท่านั้นคือเราจะมองได้เห็นแค่กว้างคูณยาวคูณสูงอันนี้คือที่มาของคำว่าโลก3มิติโลก3มิติเพราะเรามองได้แค่นี้เราจะเชื่ออะไรก็ตามแต่ที่มันมาปรากฏตรงหน้าของเราดังนั้นการที่เราจะมาเชื่อว่าเราเป็น spiritual being คุณสามารถเปลี่ยนหรือคุณสามารถมีการเสกได้นะคะคุณสามารถเล่นกับ energy ได้นะมันเป็นอะไรที่แบบไม่ make sense แต่ถ้าถามว่าคำสอนสมัยก่อนเลยถ้าเธอย้อนกลับไปพูดตรงๆจะมีคำสอนตั้งแต่อยู่ใน Emerald Tablet ซึ่งเป็นคำสอนเก่าแก่มากๆอันดับหนึ่งของโลกเขาจะเขียนเอาไว้ทั้งหมดว่าจริงๆแล้วเราเป็นใครมาจากไหนแล้วมีคำสอนแล้วมี civilization อีกหลายๆอันที่ถูกลบออกไปจากประวัติศาสตร์ไม่ให้เรารู้เรื่องนี้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรู้เรื่องนี้หมายความว่าเธอสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยโลกภายนอกหรือ stimulation หรือสิ่งเร้าที่โลกใบเนี่ยสร้างมาให้เราละสิเหตุผลที่เขาลบออกไปคืออะไร control ไงคะเธอรู้ใช่ไหมว่าเขามีสิ่งแบบนั้นขึ้นมาเพื่อให้เรากลัวเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เราคิดและเราเชื่อแค่ว่าพวกเราlimited ฉันเกิดมาในครอบครัวนี้การศึกษาแบบนี้ชีวิตฉันไปไหนไม่ได้หรอกประเทศฉันเป็นแบบนี้การศึกษาเป็นแบบนี้เราถูกจำกัดพอเราถูกจำกัดจำเขี่ยอะไรแบบเนี้ยเราจะใช้ชีวิตด้วยความกลัวแล้วคนเวลาใช้ชีวิตด้วยความกลัวมันคอนโทรลง่าย
จริง มันง่ายนะฉันสั่งอะไรเธออุ๊ยเชื่อหมดเลยแล้วเธอจะไม่มีเวลามาตั้งคำถามหรือสงสัยฉันแน่นอนในโลกเราทุกวันเนี้ยบางประเทศบางรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็มีการกดขี่คนไม่ให้ได้รับการศึกษาไม่ได้สามารถที่จะฉลาดขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไงเธอรู้เปล่าว่าถ้าคนเราอ่ะมีเวลาที่จะแบบมีเวลาในการ creativity นะมีเวลาที่จะ healing ตัวเองมีเวลาออกไปใช้ชีวิตเป็นของตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะคือโลกใบนี้เธอคิดดูแล้วกันว่ามันจะมีการพัฒนาไปไกลขนาดไหนอาจจะไม่ใช่แค่กลุ่มคนเดียวที่ control โลกใบนี้อยู่แล้วกลุ่มคนนี้เขาก็กลัวมากว่าถ้าเรื่องนี้มันแพร่กระจายออกไปแล้วคนจำนวนมากๆรู้อ่ะมันจะไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้วระบบที่สร้างมาแทบเป็นแทบตายการเขียนประวัติศาสตร์การบิดเบือนการศึกษาพวกเนี้ยสิ่งที่เขาทำมาตั้งนานมันจะสูญเปล่าเขากลัวมากย้อนกลับไปนิดนึงคือเมื่อกี้ที่พูดว่าโลกเนี่ยเป็นโลกมายาเราอยากรู้ว่าทำไมถึงเรียกว่าโลกมายาทำไมถึงเรียกว่ามีโลก3มิติโลก5มิติคนที่ไม่เคยเข้าใจในเรื่อง spiritual อ่ะเขาจะสงสัยมากว่าโลกใบเนี้ยมันไม่ใช่ของจริงหรอทำไมคนที่มาสายจิตวิญญาณเขาถึงบอกว่าโลกเนี้ยเป็นโลกมายาเพราะว่าสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าเราอ่ะเราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยถ้าเธอเล่นกับ energy เป็นเธอรู้ใช่ไหมว่าเราเกิดมาเป็น alchemist นักเล่นแร่แปรธาตุเราเกิดมาเพื่อเล่นกับพลังงานเราเกิดมาเพื่อรู้สึกกับ emotion ทุกอย่างแบบนิวทรัลนะแบบมองเป็นกลางเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้อะไรแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนอิโมชันสิ่งภายนอกคุณจะเปลี่ยนทันทีหมายความว่าเอาโลกมายาแน่นอนทำไมมันถึงมายาคะเพราะมันไม่ถาวรมันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเลยตามอารมณ์ตามความคิดแล้วไม่มีอะไรที่คงทนถาวรมีอย่างเดียวที่คงทนถาวรและอยู่แบบ eternal ก็คือโซของเราโซของเราเนี่ยไม่มีวันตายอันนี้เรื่องจริงแล้วเธอถามฉันว่าเรากลัวตายเหรอเกิดลงมานี้เราก็ต้องตายฉันจะบอกว่าคนที่เกิดลงมาโลกใบนี้ไม่มีใครที่รอดจากเกมนี้ไปได้แบบมีชีวิต nobody get out of here แบบ being alive นะพวกเราจะต้องตายกันก่อนแล้วเราก็ตายมาก่อนนะที่จะลงมาเกิดบนโลกใบนี้ถ้าถามฉันว่าโลกหลังความตายนี่ก็โลกหลังความตายอยู่กูตายมาแล้วค่ะเราอาจจะตายมาจากโลกอื่นใช่เราก็ตายมาแล้วเรามาเกิดตอนนี้อีกแล้วถ้าถามฉันว่าแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงกันดีบนโลกใบนี้มี2แบบเธอใช้ชีวิตไปเลยในสิ่งที่เธออยากจะทำเธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำอยู่อ่ะเป็นความคิดความตั้งใจที่ดีอยากจะเริ่มต้น create อะไรใหม่เธอทำไปเลยเพราะไม่อย่างนั้นเธอจะใช้ชีวิตแบบอยู่ในความกลัวตลอดชีวิตนี้ซึ่งอย่างที่บอกไม่มีใครรอดจากโลกนี้หรือเกมนี้ไปได้แบบมีชีวิตอยู่แล้วทำไมเธอถึงไม่ออกมาเป็นตัวเองใช้ชีวิตในสิ่งที่อยากทำแล้วไปให้สุดในสิ่งที่อยากทำไปเลยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังติดกับดักอะไรในชีวิตอยู่หรือเปล่าใช่หลายๆคนเป็นนะหลายๆคนเป็นวิ่งไล่ตามหาหรือว่ากำลังแบบเหนื่อยกับการใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้เพราะเราถูกสอนมาว่าทุกอย่างอะ separation แกรู้ใช่ไหมพอเราพูดถึงเรื่องเนี้ยspirituality เราจะเชื่อว่าทุกคนคือ oneness คำว่า oneness คืออะไรทุกอย่างในโลกใบนี้และจักรวาลเนี่ย we are connected กันหมดดังนั้นสิ่งที่แกทำสิ่งที่พืชทำสัตว์ทำหรืออะไรทำก็ตามแต่ทุกการกระทำมีผลกับเราหมดเลยทำไมบางคนถึงสามารถรู้ได้ว่าจะมีภัยธรรมชาติอะไรเกิดขึ้นนี่ไม่ใช่เป็นเพราะเขามีความสามารถพิเศษอะไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝึกจิตตัวเองไปเรื่อยๆแล้วรู้ว่าตัวเอง connected อะจักรวาลหรือธรรมชาติจะมีสายมาบอกเราอยู่แล้วนี่คือสาเหตุที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเราอะ connected สมองของเรา 70,000 ล้านสมองทั่วโลกจิตของเรา 70,000 ล้านจิตเชื่อมกันหมดเคยมีการทดลองโดยการเอากระต่ายที่เกิดในครอบครัวเดียวกันนะเอาไปไว้อยู่ตามที่ต่างๆทั่วโลกแล้ววันที่ลูกกระต่ายเสียชีวิตอะเขาพิสูจน์ด้วยนะว่ามีเส้นสมองของแม่กระต่ายมีการกระตุกขึ้นมาอ๋อคือเหมือนว่าลูกของกระต่ายใช่เสียแต่ไม่รู้เรื่อง
เขากำลังจะพิสูจน์กันว่าแล้วจริงๆแล้วสมองเราอะมันเชื่อมกันจริงๆหรอในวันที่ลูกกระต่ายเสียอีกที่หนึ่งส่วนไหนไม่รู้ของโลกแม่เนี่ยมีการกระตุกของสมองและมีอยู่ๆมีหลั่งสารอันนึงออกมาเราเคยได้ยินเรื่องนี้นะแบบในข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่ลูกอยู่คนละประเทศล่ะไปทำงานกันคนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเกิดเหตุกับลูกที่แบบเสียหรืออะไรเงี้ยแม่อยู่ๆก็อะไรดลใจไม่รู้คือตัดสินใจแบบบินกลับบ้านแล้วก็มาพบว่าลูกตัวเองเสียเราว่าน่าจะเป็นเรื่องเดียวกันแล้วฉันนะพูดกับสามีฉันตลอดว่าทุกครั้งเวลาฉันไม่สบายหรือเวลาที่ฉันมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอ่ะพ่อแม่จะโทรมาวันดีคืนดีไม่เคยโทรมาหาฉันเลยแต่ทุกครั้งที่ฉันไม่สบายแล้วฉันไม่อยากบอกให้เขาแบบไม่สบายใจแต่เขาจะโทรมาแฟนเธอแอบโทรไปบอกหรือเปล่าไม่หรอกมั้งมันก็เชื่อมจิต เชื่อมใจอะไรอย่างนี้กันบ้างอีกอันหนึ่งนี่ฉันอยากให้ทุกคนเริ่มสงสัยในตอนนี้อยากให้ทุกคนเริ่มตั้งคำถามเพราะว่าตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่โลกใหม่ซึ่งอะไรก็ตามแต่ civilization หรือ history ที่เคยถูกเขียนเอาไว้โดยต้องขออนุญาตพูดว่ามันคือ fake หรือมันคือ make up อะมันจะเริ่มทลายลงละเธอกำลังจะบอกว่าประวัติศาสตร์ที่เขาเขียนมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงหรอบางอย่างมันก็ไม่ได้จริงหรอกเธอคิดว่าผ่านมา 2-3 พันปีอะมันจะจริงได้ไงอะถ้าฉันเล่าเรื่องให้แกฟังฉันมันอย่างนี้แกจะบอกแนนแกไปเล่าสิไปเล่าให้ทุกคนฟังแล้วผ่านมาแค่1 ปีนะแล้ววนมันกลับมาที่ฉันเชื่อว่าเรื่องเนี้ยจะไม่เหมือนเดิมแล้วจริงคือไม่มีทางจะเป็นเรื่องเดิมแล้วคนส่วนใหญ่ที่เขียนประวัติศาสตร์หรือเขียนอะไรก็ตามแต่เขาจะต้องเขียนเพื่อประโยชน์ของเขามันจะมีการเขียนอวยตัวเองอะอยู่นิดๆอยู่แล้วบางคนบอกว่าเธอจะรู้ได้ยังไงว่าพวกเราอะมาจากข้างบนหรือมาจากซอสเพราะว่าที่เราถูกสอนมาคือเราพัฒนามาจากลิงแล้วเราไม่ได้มาจากลิงหรออันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากรู้เหมือนกันว่ามนุษย์เราอะมาจากไหนแกฉันเรียนอันเนี้ยมาตั้งแต่สมัยโรงเรียนเลยอะถูกต้องมนุษย์มีพัฒนามาตั้งแต่สมัยก่อนว่าลิงค่อยๆเพิ่มขึ้นนะจริงๆเราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมแล้วมั้งมนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากลิงไม่ใช่หรอมีนักวิทยาศาสตร์ที่เขาสงสัยแบบนี้แหละเขาสงสัยมากเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงว่าเรามาจากลิงหรือเปล่าดังนั้นมีข้อสรุปแล้วอันนี้ขอสรุปรวบมาเลยว่าถ้าสปีชีส์ใดก็ตามแต่ที่มีการพัฒนามาแล้วอะสปีชีส์ดังนั้นน่ะอันนั้นน่ะจะต้องสูญพันธุ์ไปหมายความว่าถ้าเรามาจากลิงอะลิงจะต้องสูญพันธุ์เช่นกันแต่นี่เต็มเลยนะอันนี้ต้องถามว่าตอนนี้ที่ฉันบอกว่าโลกมายาเขากำลังควบคุมเราอยู่โลกแมทริกซ์เนี่ยเขาทำให้เราไม่ได้มีเวลาว่างเพราะเราโมแต่ไปง่วนกับการใช้ชีวิตอยู่เขาจะสร้างสถานการณ์ที่แบบว่าตึงเครียดเงินไม่พอใช้สถานการณ์ทางสภาพสังคมเศรษฐกิจความไม่ปลอดภัยอะไรก็ตามแต่เพื่อให้เธอไม่มีเวลามาตั้งคำถามถ้าเธอลองนั่งแล้วลองคิดดูดีๆอ่ะลองตั้งคำถามเลยว่ามันใช่หรอแม้แต่การศึกษาทุกวันนี้มันใช่หรอว่าการศึกษาสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่กันทุกวันนี้มันเป็นการศึกษาที่พัฒนาสมองแล้วพัฒนาจิตของเราจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องสงสัยอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดเราเป็นลิงจริงๆทำไมเราต้องการแร่ธาตุบางอย่างในร่างกายเธอรู้ใช่ไหมแบบมิเนอรัลเราต้องมีการไม่ใช่แค่วิตามินนะเราต้องกินมิเนอรัลบางอย่างแล้วมิเนอรัลพวกนี้หาได้จากภายนอกร่างกายผลิตไม่ได้ด้วยนะแต่เราต้องการนะแต่เราจะต้องไปกินหรือไปรับประทานอะไรบางอย่างเพื่อเราให้ได้รับมิเนอรัลนั้นทำไมร่างกายถึงต้องการminerals เราไม่เคยตั้งคำถามเหมือนกันเนาะเหมือนเกิดมาก็ถูกปลูกฝังไปแล้วว่ากินอาหารให้ครบ5 หมู่กินผักกินวิตามินกินอะไรให้ครบหรือลองตั้งคำถามไหมหรือว่าเราอาจจะมาจากดาวดวงไหนแล้วสิ่งมีชีวิตที่เราบอกว่าเราเนี่ยซีวิไลซ์ที่สุดแล้วในโลกใบนี้ตอนนี้ที่เรามี AI อ่ะคุณมั่นใจเหรอว่ามันจะไม่มีโลกใบอื่นเลยหรือดาวดวงอื่นเลยที่เขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและล้ำหน้ากว่านี้แล้วจะบอกว่าใน spirituality อ่ะเราจะมีการพูดถึง astral projection ด้วยคือ astral plane คือจะมีจุดหนึ่งที่เราสามารถติดต่อได้กับมนุษย์ต่างดาวอธิบายคำนี้เพิ่มนิดนึงอยากรู้แบบว่าเป็น astral ใช่ไหมก็คือข้างนอกที่มันอยู่ภายนอกของเราในตอนนี้เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น astral plane ก็คือเหมือนอยู่ในจักรวาลล่องลอยอยู่คนที่เขาสื่อจิตแล้วคุยกับมนุษย์ต่างดาวได้อะในโลก spirituality เราก็บอกว่าใช่นะมันทำได้จริงๆแต่เรื่องนี้ก็อาจจะบอกอีกว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
แต่เรื่องแบบนี้ถ้าเราคุยกันในชาวสายจิตวิญญาณเราจะไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องผิดปกติอะไรเราคุยกันได้เลยเราคุยได้เลยเรื่องต่างดาวเราเรียกเขาเอเลี่ยนเขาก็คงเรียกฉันว่าเอเลี่ยนเหมือนกันอะหรือบางทีเราอาจจะเคยไปอยู่ดาวด้วยกันมาก่อนก็ได้ใช่แล้วฉันจะบอกว่าทำไมไม่อยากให้ใช้ชีวิตใบเนี้ยแบบโลกใบเนี้ยแบบจริงจังเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งภาคหนึ่งที่เราลงมาเกิดและเราอาสาลงมาเกิดด้วยนะเลยอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขอันนี้อาจจะเป็นแค่ 1% โซของเธอจริงๆอ่ะอีก 99% น่ะอาจจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เราใช้ชีวิตกันซีเรียสจนเกินไปในโลก3มิตินี้ที่ทุกคนจะบอกว่าโลกมายาอย่าไปยึดติดบางทีแลกทำชีวิตให้มันเหมือนเป็นการเล่นเกมเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอสนุกกับมันเธออยู่กับมันแบบมีความสุขมันก็จะทำให้เธอดึงดูดโชคลาภบางทีการทำงานหนักๆทำไมมันไม่เวิร์กทำไมการที่เราแบบทำเล่นๆบ้างแล้วมีความสุขกับมันทำไมมันเวิร์กเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราต้องคุยกันว่าแล้วทำไมเรื่องพลังงานถึงมามีผลกับการใช้ชีวิตของมนุษย์เพราะว่าคำว่าพลังงานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราได้ยินกันเยอะมากๆในการคุยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ spiritual หรือว่าจิตวิญญาณมันเป็นสิ่งที่มาคู่กันเสมอเวลาที่ใครพูดถึงคำว่า spiritual มักจะได้ยินถึงคำว่าพลังงานคลื่นความถี่ vibration เดี๋ยวเรื่องราวพวกนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาขออนุญาตแบบลงลึกคุยกันต่อในอีก EP หนึ่งแต่ว่าโอเคถือว่า EP เนี้ยเราได้รู้แล้วว่าโอเคเราเป็นใครมาจากไหนโลก3มิติคืออะไรคำว่า Matrix คืออะไรคำว่า Matrix เนี่ยมันมีหนังเรื่องนึงที่ชื่อว่า The Matrix อยากรู้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันไหมเธอรู้ป่าวว่าเรื่องเนี้ยฉันโทรหาเพื่อนฉันในวันที่ฉันตื่นรู้มาฉันโทรไปบอกว่าเรามานั่งดูหนังเรื่องนี้กันไหมแล้วฉันสามารถเข้าใจแบบ read between the line ของคนที่สร้างหนังเรื่องนี้ได้จากที่ฉันน่ะดูหนังเรื่องนี้ครั้งล่าสุด20 ปีที่แล้วจำได้อย่างเดียวค่ะคือถ้าหลบกระสุนกับอะไรคะกับแบบยกมือ Trinity แบบยกมือแบบว่ารออยู่จำได้แค่นี้จำได้แค่ว่าพระเอกหรอวันนั้นฉันโทรหาเพื่อนฉันเล่าเป็นแบบว่าแกฉันว่าบ้าหรือเปล่ามันนั่งดูหนังด้วยกันแล้วฉันน่ะสามารถแปลทุกอันได้หมดเลยแล้วเรื่องเนี้ยฉันจะพูดอีกทีนึงว่าโซหรือซอสของเราที่เราพูดถึงอ่ะแม้ว่าจิตนั้นนะจะเสียชีวิตไปแล้วหมายถึงบุคคลนั้นน่ะจะเสียชีวิตไปแล้วแต่จิตของเขาจะเป็น eternal คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอลงไปแตะเส้นหนึ่งของจักรวาลน่ะเธอก็จะได้รับความรู้นั้นเหมือนกันแบบเท่าเทียมกันสิ่งที่ฉันรู้ได้จากหนัง Matrix ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสร้างมาเพื่อให้คนอย่างพวกเราตื่นรู้อ่ะมันไม่ใช่เพราะฉันเป็นญาติเขาหรือว่ามันไม่ใช่ว่าฉันไปศึกษามาก่อนแต่แสดงว่าพอเราไปแตะคลื่นจักรวาลน่ะมันคือคลื่นของความเท่าเทียมมันคือคลื่นของที่เขาบอกว่าเป็นคลื่นที่ความรู้ทุกอย่างอ่ะจะอยู่ในเส้นนั้นหมดแล้วนี่คือสาเหตุอีกอันหนึ่งที่เขาไม่อยากให้เรารู้ไม่มีใครที่อยากจะมาพูดกับเราว่าเฮ้ยเธอมันมีคลื่นหนึ่งนะ Heart กับ Brain Coherence เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอแตะอยู่ตรงนี้หรืออีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Akashic Records ก็คือโซทุกโซที่เสียชีวิตไปแล้วอะตั้งแต่เกิดมาบนจักรวาลนี้แหละเนี่ยเขาจะมีเหมือนคลังเก็บความรู้และ wisdom ของเขาเอาไว้อยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอไปแตะอันนั้นอะเธอจะเหมือนปุ๊บตื่นมาแล้วรู้เลยมันเหมือนรู้ได้ทันทีเหมือน install โปรแกรมใหม่เลยทำไมเราถึงกลัวเรามากรู้ป่ะเพราะว่าถ้าทุกคนสามารถลงไปที่คลื่นนั้นได้อะเธอหมายถึงว่าไม่ว่าเธอจะพูดภาษาอะไรการศึกษาแบบไหนอะเธอจะสามารถเข้าถึงอันนั้นได้ฟรีแล้วมันคือความเท่าเทียมมันจะเป็นไปได้ยังไงกันที่คลื่นเนี้ยทำไมที่คนที่ไปแตะแล้วกลับขึ้นมาพูดเรื่องเดียวกันโดยที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยอยู่กันคนละภาษาเกิดกันคนละยุคอีกดังนั้นถ้าใครอยากจะรู้เรื่องนี้นะไปดูหนังเรื่อง The Matrix ได้เคียนู รีฟส์พระเอกยังบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่หนังนี่ไม่ใช่มูฟวี่นะเธอนี่คือด็อกิเมนทารีแล้วถ้าแบบเอาวันไหนที่เรามีเวลาว่างๆแล้วมันกันนะเดี๋ยวเราจะมานั่งเปิดหนังแบบว่าจะมีอันนึงแล้วฉันจะอธิบายวันที่ฉันเรียกคิมกับพอจะมานั่งดูเพื่อนฉันนะแล้วอธิบายอ่ะคือนางบอกว่าเฮ้ยพี่หวานถ้าไม่ได้คุยกับพี่หวานก่อน50 นาทีก่อนที่จะมาเนี่ยก็คิดว่ามันคิดไปเองอ่ะแต่เป็นเพราะว่าเรื่องที่ฉันเล่าอ่ะมันตรง
กับ Matrix เลยแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงนั่นหมายความว่าคนที่เขาสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเขาอาจจะลงไปที่คลื่นนั้นเส้นความรู้นั้นแล้วไปรู้อะไรบางอย่างแล้วก็ออกมาทำหนังเรื่องนี้แล้วสมัยก่อนนะคะต้องขอพูดสิ่งนี้เลยเดี๋ยวถ้ารู้เรื่องเนี้ยคุณคะคุณคือแม่มดถ้าใครก็ตามพูดเรื่องเนี้ยสมัยก่อนอะเธอถูกจับนะสมัยก่อนเธอพูดเรื่องเนี้ยปุ๊บอะถ้าฉันออกมาพูดเรื่องเนี้ยหรือใครออกมาพูดเรื่องเนี้ยแบบมาเปิดเผยเรื่องแบบเนี้ยเธอถูกเผาเราเชื่อเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยถูกเอาไปทำเป็นการ์ตูนให้มันดูเป็นเรื่องจินตนาการให้มันดูว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่การ์ตูนเด็กแต่ความจริงแล้วอ่ะมันแฝงความจริงอะไรบางอย่างสมัยก่อนเขาพูดไม่ได้นะเธอสมัยก่อนเรื่องพวกเนี้ยพูดปุ๊บเธอโดนเก็บทันทีหรือไม่เธอก็จะต้องโดนแบบว่าเป็นบ้าหรือเธอจะต้องโดนฟ้องร้องโอ๊ยโดนพูดง่ายอ่ะเธอจะทับชีวิตเธอก็คือเหมือนโดนทำลายไปเลยถ้าเธอพูดเรื่องเนี้ยแต่ในเมื่อตอนเนี้ยมันเป็นโอกาสของเราแล้วมันเป็น freedom of speech ที่เรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องพูดเพราะเราไม่ใช่คนแรกที่พูดตอนนี้ทั่วโลกเริ่มพูดกันถึงเรื่องนี้แล้วมันเป็น timing ที่เมื่อกี้เธอพูดกับฉันว่าโซทุกโซที่ลงมาณเวลาเนี้ยคุณคะพวกเราอ่ะเป็นวอลันเทียร์นะพวกเราอ่ะเป็นทหารด่านนี้ที่จะมาเปลี่ยนโลกใบใหม่ที่กำลังจะมาด้วยกันเราเลือกมาแล้วนะเราต้องภูมิใจมากเลยที่เราเกิดมาช่วงเวลานี้แม้แต่คุณจะคิดว่าทำไมฉันต้องเกิดมาช่วงเวลานี้ดูซิเศรษฐกิจสังคมโลกภายนอกเป็นยังไงบ้างภัยพิบัติมีสงครามมีอะไรก็ตามแต่ที่ดูแล้วมันหดหู่ใจอ่ะเธอมันหดหู่ใจมันจะมีความหวังไหมฉันจะบอกว่าเราทุกคนที่อยู่ณเวลานี้ด้วยกันนะพวกเราเลือกแล้วที่จะลงมาเกิดในเวลานี้แล้วรู้เรื่องนี้เพื่อจะสร้างโลกใหม่ไปด้วยกันแล้วโลก civilization ที่มันเคยมียุคโลเมเรียนหรือยุคแบบแอตแลนติสหรือยุคอะไรก็ตามแต่ที่เขาเคยอยู่กันด้วยแบบสันติใช้ความรักในการนำใช้ energy being ที่เรามีอยู่ในการสร้างสิ่งดีๆอ่ะมันกำลังจะกลับมาแล้วนี่คือมันเป็นเวลาแล้วที่ทุกคนต้องรู้เรื่องนี้ใน spiritual 101ใครไม่รู้นี่คือตกเทรนด์นะคะคุณจะยังอยู่โลกเก่านะคะโอเคก่อนที่จะจบ EP นี้ไปก่อนที่จะปิด EP นี้อยากให้พูดถึงว่าข้อดีของการได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ spiritual หรือว่าเรื่องของจิตวิญญาณอะคนที่เข้ามารู้เรื่องเนี้ยเขาจะได้อะไรสำหรับเราอะมันคือ freedom of choice เลยวันที่ฉันรู้เรื่องเนี้ยแน่นอนมันคือ loneliness มันรู้สึกว่าฉันถูกหักหลังที่ผ่านมาฉันถูกหลอกมาหมดแต่มันเป็นครั้งแรกที่ฉันอะถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะพูดแบบนี้ฉัน stop existing คือฉันหยุดแค่การเป็นอยู่ธรรมดาเป็นครั้งแรกที่ฉัน start living เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ใช้ชีวิตที่ฉันอยากจะเป็นจริงๆเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้แล้วว่าอิสรภาพอะในการเลือกอะมันอยู่ที่เราอะฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นครีเอเตอร์ของชีวิตของฉันน่ะมันรู้สึกเหมือนปลดล็อกมันรู้สึกว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปอะนะไม่ว่าจะมีข่าวสารอะไรหรือสื่ออะไรหรือใครก็ตามแต่จะมาพูดเรื่องอะไรกับฉันน่ะมันไม่มีความกลัวอีกแล้วอะก่อนหน้านี้ฉัน living in fear มาก่อนมันจะมีความกลัวมันจะมีความเชื่อบางอย่างถ้าคุณมารู้เรื่องนี้แล้วอะมันคุ้มมากเลยที่เกิดมาแล้วในชาตินี้ในโลกนี้ในตอนนี้ที่คุณจะมี freedom of choice เราสามารถเลือกเล่นเกมในแบบที่เราอยากเล่นได้ใช่หยุดเป็นแบบหุ่นกระบอกหุ่นเชิดให้กับสังคมหรือแม้แต่อะไรก็ไม่รู้ถ้าคุณเป็น black sheep ของ family อยู่คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งเข้าใจไหมใน family member เราต้องการแค่คนเดียวนะมาเป็น deal breaker มาเป็นแบบ generational trauma breaker มาเป็นคนหนึ่งเพื่อมาเปลี่ยนหยุดซะความเชื่อเก่าๆอ่ะเรามาโลกใหม่เถอะคุณนี่คือแบบสำหรับฉันน่ะโหแบบโคตร powerful มันจะเป็นอะไรที่แบบคุณจะเป็นคนแรกในครอบครัวในสังคมที่จะมาเปลี่ยนเรื่องนี้แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเต็มไปด้วยความรักและความหวังเพราะในเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะเราจะไม่ได้คิดว่าเราจะทำร้ายกันต่อไปเราจะไม่ทำลายกันด้วยมันเหมือนว่าพอเธอมารู้เรื่องเนี้ยเราจะคิดถึงคอมมูนิตี้เราจะคิดถึงโลกใบนี้ที่เราไปด้วยกันแล้วมันเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวังสำหรับฉันคือก่อนหน้านี้ฉันพูดกับแกว่าถ้ามีลูกอ่ะมันน่าจะอยู่ยากนะจะทำยังไงกันดีในโลกต่อไปพอมารู้เรื่องเนี้ยฉันก็รู้สึกว่าฉันพร้อมที่จะมีลูกแล้วฉันรู้แล้วว่าโลกต่อไปที่กำลังจะมา
เราจะเติบโตไปด้วยกันเป็น community ที่เป็นยังไงจะมี kindness จะมี compassion แล้วเขาจะเป็นในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับ spiritual นะคะเพื่อให้เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราแล้วก็เล่นเกมในโลกมายาได้อย่างมีความสุขกดติดตาม Bobby Percy ไว้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงาน energy พลังจักรวาลจะมีวิธีเล่นเกมเดี๋ยวมาบอกวิธีเล่นเกมเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจถ้าใครสนใจในเรื่องนี้นะคะและอยู่บนเส้นทางเดียวกันเดี๋ยวเรารอพบกันใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ